ย้อนไปดูเนี่ย1 วันก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะครับนิวยอร์กไทม์เนี่ยนะครับให้คลินตันชนะเนี่ย 87% นะครับแล้วผมนั่งดูทั้งวันตั้งแต่เช้าลงมาเนี่ยก็เห็นตั้ง 87% ลงมาเหลือ0เนี่ยคือยิ่งนับคะแนนลงมาเรื่อยๆโอกาสชนะน้อยลงไปเรื่อยๆถ้าไปดูโพลที่สำนักข่าวที่ทำโพลทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าไปดู Huffington Post นะครับซึ่งเป็นแบบเดโมแครตไซด์นิดหน่อยเนี่ยให้คลินตันชนะเนี่ย 99% 1 วันก่อนเลือกตั้งนะครับถ้าไปดูเว็บอย่าง538.com ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนักวิเคราะห์การเมืองก็ต้องบอกว่าเป็นกลางพอสมควรนะครับให้โอกาสคลินตันชนะเนี่ย 76% นะคือไปดูมาหมดแล้วเนี่ยครับนั้นทุกคนในตลาดเนี่ยเชื่อเหมือนกันหมดนะครับว่าคลินตันชนะชัวร์ไม่ได้เผื่อใจไว้เลยนะครับแม้กระทั่งนะครับเว็บไซต์พนันนะครับใครไปเสิร์ชดู politics odds checker เนี่ยนะครับตอนเช้าวันก่อนที่เปิดทีมใหม่ๆนะครับผมเข้าใจว่าแทง3จ่าย1นะฮะคือแทง3 บาทแทงคลินตันเนี่ยได้บาทเดียวแทงทรัมป์ตอนก่อนเปิดทีมเนี่ยแทงบาทนึงได้3 บาทประมาณ3 บาทบวกลบนิดหน่อยแต่ว่าผิดตั้งแต่คนทำโพลผิดทั้งสื่อนะครับผิดทั้งคนแทงบอลนะคนทำพนันซึ่งพนันเป็นอาชีพก็ยังผิดนะครับผิดตลาดหุ้นก็ผิดนะครับถ้าใครจำได้เนี่ยพอผลออกมาแล้วค่อนข้างชัดเจนว่าคลินตันจะชนะเนี่ยนะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยร่วงไป800 จุดครับแต่มันก็จะเป็นเซอร์ไพรส์อีกอย่างเดี๋ยวผมจะพูดต่ออีกนิดนึงก็คือว่าพอตลาดหุ้นเปิดมาอีกวันเนี่ยกลายเป็นดาวโจนส์บวก400 จุดนะเปลี่ยนจากลบ800 จุดในฟิวเจอร์ซึ่งยังไม่ได้เทรดพอเปิดมาปุ๊บไม่มีอะไรละนะครับแต่ว่ายังไงก็ตลาดไม่ได้เผื่อใจเอาไว้นะครับอันนั้นเรารู้แล้วว่าอันนี้สิ่งที่เราพูดเนี่ยเป็น after the fact นะครับเพราะมันง่ายมากนะครับวิเคราะห์มันง่ายมากประเด็นที่1นะครับที่เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าคนในห้องนี้เข้าใจทราบระบบการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับว่าไม่ใช่ popular vote ใช่ไหมครับคือเลือกตั้งไม่ได้นับจำนวนคะแนนเสียงของที่เมื่อกี้อาจารย์บอกคือคลินตันได้เยอะกว่าตอนนี้1,800,000 เสียงนะครับทั้งประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยประมาณสัก1.6 ถึง 1.7 ล้านเสียงเนี่ยนะครับแต่แพ้การเลือกตั้งไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะครับเพราะอะไรเพราะว่าระบบการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ย based on electoral college ใช่ไหมครับก็คือไปเลือกเอาจำนวนเอาว่าเป็น winner take all ในรัฐส่วนใหญ่นะครับแต่ใครชนะเสียงในรัฐนั้นนะครับได้ elector นะครับจำนวนเท่ากับจำนวนสสบวกจำนวนสวนะครับยกตัวอย่างเช่นฟลอริดามี29 เสียงรัฐเมนรัฐเล็กหน่อยมี3 เสียงอะไรในนั้นเนี่ยนะครับแต่ทีนี้ก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆว่าบางรัฐอาจจะ proportionate บางรัฐ winner takes all ก็รายละเอียดไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าใครข้ามเขต270ไปได้ก่อนเพราะจำนวน elector ทั้งหมดเนี่ยมี538นะครับอาจจะคนจะถามว่าทำไม538มันคือ435ของจำนวนสสคือ House of Representatives 100ของ Senate นะครับบวกกับ3 เสียงของวอชิงตันดีซีนะครับก็เลยบวกกันได้538ครึ่งหนึ่งก็คือ269ใครได้270ก่อนนั้นเป็นประธานาธิบดีนะครับที่น่าสนใจภาพนี้นะครับก็คือสีแดงเป็น Republican นะครับสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยเป็น Democrat นะครับที่น่าสนใจที่1ก็คือว่ารัฐที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ชนะเนี่ยนะครับมีคนพลิกจากการเลือกตั้งปี 2012เนี่ยแค่6 รัฐเท่านั้นนะครับเมื่อกี้ผมบอกประเด็นอันที่1แล้วนะครับคือ popular vote คลินตันได้เยอะกว่านะครับแต่รัฐที่สวิงเปลี่ยนผลการเลือกตั้งจากคราวที่แล้วที่โอบามาชนะเป็นประเทศทั้งประเทศกลายเป็นเดโมแครตไปเนี่ยมาเป็นริพับลิกันรอบนี้นะครับมีแค่6 รัฐนะครับก็คือไอโอวาวิสคอนซินมิชิแกนโอไฮโอเพนซิลเวเนียและบวกฟลอริดานะครับถ้าเอาฟลอริดาออกเนี่ย5 รัฐเนี่ยจะอยู่ในเขตที่เมื่อกี้อาจารย์ไรอันเรียกว่า Rust Belt นะทำไมถึงเป็น Rust Belt นะครับก็คือสมัยก่อนเขตนี้เป็นเขตอุตสาหกรรมหนักของสหรัฐใช่ไหมครับสมัยก่อนเขาเรียกชื่อเล่นๆว่า Iron Belt นะก็คือเป็นเขตที่มีโรงงานเหล็กโรงงานผลิตรถยนต์โรงงานอะไรต่างๆนานานะครับแล้วตั้งแต่มีเกิด NAFTA ขึ้นมาครับเขตการเสรีการค้าอเมริกาเหนือเนี่ยนะครับทำให้โรงงานขนาดใหญ่ๆโรงงานอุตสาหกรรมหนักเนี่ยเริ่มจะย้ายฐานการผลิตออกจากสหรัฐนะครับรัฐพวกนี้ก็กลายเป็นรัฐในสิ่งที่เขาเรียกว่า decay คือคนก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับความรุ่งเรืองในอดีตก็หายไปจากเหล็กก็กลายเป็นสนิมนะก็เลยกลายเป็น Rust Belt ใช่ไหมครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่สำคัญก็คือว่ามันเป็น strategy ของทรัมป์ในระดับหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยต้องการ win presidency เขาไม่ได้ต้องการ win popular vote ใช่ไหมงั้น the whole campaign ของเขาเนี่ยนะครับ target คนกลุ่มนี้
แล้วก็ทำได้ effectively มากนะครับคือเขาไม่แคร์ว่าสิ่งที่เขาพูดนะครับไม่ว่าจะเป็น anti immigration anti jobs anti world free trade นะครับเรื่องของต่อต้านอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับจะทำให้คนเกลียดเขาเนี่ยอีกครึ่งประเทศนะครับก็ไม่สนใจเพราะเขาเอาชนะรัฐเพียงพอที่จะเอาชนะได้เป็นประธานาธิบดีแล้ววันนี้เขาเป็นประธานาธิบดีนะครับนั่นคือเป็นประเด็นที่สำคัญอันหนึ่งนี่คือสิ่งที่พลิกเลยนะครับพลิกจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วมาการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่โพลแล้วก็หนังสือพิมพ์ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ถ่ายและทายผิดนะซึ่งเดี๋ยวต้องมานั่งถามกันว่าโพลเนี่ยมันผิดได้ขนาดนั้นได้อย่างไรนะครับแล้วคะแนนเสียงอันนี้อาจารย์ไบรอันโชว์ไปแล้วนะครับก็คือเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเมื่อกี้พูดถึงทรัมป์ประเด็นหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์ชนะก็คือฮิลลารีเองฮิลลารีไม่ได้เป็นแคนดิเดตที่ดี period นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นแคนดิเดตของพรรคเดโมแครตที่ดีก็คือหมายความว่าคนที่เป็น loyalty ของพรรคเดโมแครตเนี่ยไม่อยากจะเลือกคลินตันครับแต่ว่าคนที่เป็น loyal fan ของ Republican เนี่ยยอมโหวตทรัมป์ทั้งที่ไม่ชอบทรัมป์เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นการเลือกตั้งของไม่เลือกเราของมาแน่ใช่ไหมครับคือฐานเสียงตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากเลือกเลยคือถ้าเกิดจำได้เนี่ยคลินตันตอนเลือกตั้งเป็นแคนดิเดตเนี่ยก็มีเบอร์นีแซนเดอร์ใช่ไหมครับที่อาจจะ represent ความเป็นเดโมแครตมากกว่านะครับแต่ว่าคลินตันเอาชนะขึ้นมานะครับทรัมป์เองก็ยังยอมรับว่าถ้าแซนเดอร์มาเป็นแคนดิเดตเนี่ยการชนะเนี่ยจะยากขึ้นนะครับเพราะสังเกตว่าสิ่งที่ทำให้คลินตันแพ้เนี่ยคือคะแนนเสียงของเดโมแครตที่ลดลงไปเองแค่ทั้งหมด11รัฐเท่านั้นนะฮะภาพนี้เป็นภาพว่าสวิงสเตทมันเป็นหน้าตาเป็นยังไงมันสวิงจริงๆนะครับกำลังอยู่นะครับรอบนี้สิ่งที่สวิงมาหาทรัมป์เนี่ยก็คือแค่5รัฐเมื่อกี้ที่ผมชี้ให้ดูนะครับเพราะงั้นคือต้องบอกว่า strategy เขาเนี่ย policy เขาเนี่ย center piece ของ policy ทำให้ชนะได้เนี่ยคือ anti trade anti globalization anti immigration จริงๆนะครับงั้นมันเลยเป็นสิ่งที่คนจะต้องโฟกัสต่อไปว่าพอ President Trump เนี่ยมาเป็น President แล้วเนี่ยเขายังจะทำในสิ่งที่ Candidate Trump พูดหรือไม่นะครับอันนี้พูดไปแล้วนั้นประเด็นที่3นะครับที่สำคัญก็คือนอกจากทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีนะครับ Senate ก็เป็นของ Republican นะครับ House of Representatives ก็เป็น Republican แปลว่าเป็น full sweep นะครับซึ่งเป็น full sweep ผมไม่แน่ใจครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่มากกว่า15 ปีแน่ๆนะครับซึ่งก็จะทำให้สิ่งที่ทรัมป์พูดเนี่ยคนก็ต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วมันเป็นไปได้หรือไม่เพราะอย่าลืมว่าในสหรัฐเนี่ยความสำคัญคือexecutive power อยู่ที่ประธานาธิบดีแต่อำนาจในการออกกฎหมายยังอยู่บน Congress นะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูอย่างโอบามาเนี่ยเราจะพบว่าโอบามาเป็นมา8 ปีเนี่ย legacy ท่านไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะครับคือจำได้โอบามาแค่1 อย่างนะครับแล้วก็กำลังจะถูก repeal TPP ก็ทำก็จะไม่เอาอยู่แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยบัดเจ็ตเองยังไม่ผ่านเลยเพราะว่าประธานาธิบดีกับ Congress เนี่ยทำงานกันไม่ได้แล้วก็ขัดแย้งกันมาพอสมควรคราวนี้ถ้าเป็น full sweep คำถามจะต้องถามอาจารย์ไบรอันว่ามันจะทำให้มันทำงานกันง่ายขึ้นหรือไม่นะครับอันนี้เป็น statistic อื่นๆนะครับก็อันนี้จะโชว์ให้ดูนิดนึงว่าเขตที่ยิ่ง rural เท่าไหร่คือมีความหนาแน่นของประชากรน้อยเท่าไหร่เนี่ย Republican มี tendency ที่จะชนะในรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็reiterate สิ่งที่อาจารย์ไบรอันพูดก็คือว่า Republican ชนะใน rural area แต่ว่าเสียงเขตที่เป็น urban หรือเขตที่เป็นคนอยู่เยอะๆเขตที่มีคนอยู่เยอะเนี่ย Democrat ยังครองเสียงอยู่นะครับนั่นก็เป็นการเลือกตั้งระหว่างแบบเมืองกับชนบทครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงประเทศไทยนะครับพูดถึงการเมืองสหรัฐแล้วก็จะบอกว่ารัฐที่ชนะคือเนี่ยคะแนนแบบชนะกันฉิวเฉียดมากนะหรือว่าคลินตันเนี่ยชนะทรัมป์ไป popular vote เนี่ยชนะไป 1.8 ล้านเสียงแต่รัฐที่ชนะกันแล้วได้ winner take all ไปเนี่ยบางรัฐชนะกันเป็นหลักหมื่นอันนี้ก็เป็นเรื่องของระบบการเลือกตั้งสหรัฐซึ่งก็ต้องถกเถียงกันไปนะครับถ้าเคยเกิดขึ้นมาแล้วถ้าจำได้คือกอร์กับบุชนะครับที่คะแนนเสียงเป็น100 เสียงตัดสินความเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ยังมาเป็นประเด็นในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องถามอาจารย์ไบรอันว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยต่อไปนะครับแต่ประเด็นนะครับผมคิดว่ามี2 เรื่องนะครับที่คงมีผลสำคัญนะครับกับการเลือกตั้งครั้งนี้และมีผลสำคัญต่อเศรษฐกิจเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดประเด็นเศรษฐกิจแล้วกันเดี๋ยวให้อาจารย์พูดถึงเรื่องประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับแต่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเนี่ยผมว่ามีแค่2 ประเด็นใหญ่เท่านั้นนะครับ1คือสิ่งที่เราเรียกว่า Good Trump Good Trump คืออะไร Good Trump คือทรัมป์คนที่บอกว่าเฮ้ยฉันจะลดภาษี
ฉันจะเพิ่ม infrastructure spending ฉันจะเพิ่ม deficit นะครับซึ่งคนก็หวังกันค่อนข้างเยอะกับกู๊ดทรัมป์ก็คือน่าจะทำให้ growth ของสหรัฐดีขึ้นในอนาคตเงินเฟ้ออาจจะดีสูงขึ้นในอนาคตแล้วก็มี implication ต่างๆต่อมาเดี๋ยวเราจะพูดกันว่า implication คืออะไรนะครับอันนั้นอาจจะเรียกว่าเป็น good Trump นะครับกับ bad Trump นะ bad Trump คืออะไร bad Trump คือคนที่พูดเรื่อง protectionism นะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้า good Trump เนี่ยคุณลองพูดถึง tax cut เนี่ยนะครับคือ across the board tax cut เลยนะพูดกันถึงว่าจะลด corporate income tax จาก 35% เหลือ 15% นะฮะอันนี้คนก็ถามว่าโหจะลดได้หรือขนาดเลยRepublican จะยอมหรือ Republican จะยอมนะบังเอิญมันมีแผนของHouse Republican นะครับที่จะทำ tax reform คล้ายๆกับที่ทรัมป์เสนอนะครับแต่ขอลด corporate income tax เหลือแค่ 20% นะครับงั้นเราอาจจะเห็นสหรัฐเนี่ยจะไม่ได้เห็น 15 จะเห็น 20 แต่ว่าก็เป็นในทางทิศทางเดียวกันนะครับอันที่2ก็คือจะลดpersonal income tax นะครับถ้าไปดูเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขายกตัวอย่างมานะครับว่าในปัจจุบันเนี่ย maximum rate ของ personal income tax ของสหรัฐเนี่ยอยู่ 39.6Yeah, somewhere there เกือบ 40% นะครับแต่เขากำลังพูดถึงว่าสิ่งที่มี7 bracket ตรงนี้นะครับก็จะลดให้เหลือ3 bracket หรือ10นะครับ20 25ถ้าใครดูนี้แปลว่าอะไรครับนโยบายช่วยคนรวยแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าใครไปดูผลกระทบเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าใครที่เป็นท็อปควินทาวเนี่ยนะครับได้รีเทิร์นเทียบเลยครับในขณะที่คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรนะเวลาทำเขาหาเสียงเขาก็จะบอกว่าโอ้ average American เนี่ยจะได้ tax คืนไป 20-30% ก็พูดถึงตรงนี้ซึ่งถูกนะฮะแต่เขาไม่ได้พูดตรงนี้นะครับงั้นก็จะเป็นประเด็น inequality ซึ่งมันเป็นประเด็นอยู่แล้วในอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันทูตทรัมป์เนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือว่าก่อนที่อเมริกาเลือกตั้งมีคน estimate เอาไว้นะครับอันนี้ CBO estimate เอาไว้นะครับ Congressional Budget Office บอกว่าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนโยบายปกติเนี่ยควรจะทำให้ debt to GDP ของสหรัฐเนี่ยขึ้นเป็นประมาณสัก 8.5% ใน10 ปีข้างหน้านะครับคลินตันใช้ conservative approach นะครับเป็นนโยบายอะไรไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ใช้คล้ายๆกันนะครับแต่ทรัมป์เนี่ยนะครับ estimate vary มากนะครับเขาบอกว่าถ้าลดภาษีได้ขนาดนั้นเท่าที่พูดนะครับลด corporate income tax เกินครึ่งนะฮะลด personal income tax เนี่ย deficit จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะขึ้นไปถึง 105% ของ GDP ใน10 ปีข้างหน้าอันนี้คือ deficit ที่น่าจะเจอเพราะ deficit บน fiscal แปลว่าอะไรครับแปลว่า current account ก็ต้อง deficit ด้วยนะครับงั้น growth ในสหรัฐก็ต้องแพร่กระจายมาให้ชาวบ้านด้วยนะครับงั้นโลกทั้งโลกก็จะ happy อเมริกาแบกเด็ดไว้คนเดียวอันนี้คือ good Trump นะครับแต่ bad Trump คืออะไรฮะ bad Trump คือสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยพูดมาตลอดแล้วเป็นเซนเตอร์พีซของแคมเปญเขาหนึ่งคือเขาจะ bring jobs back to America นะครับ put America first อะไรนะครับแล้วเขาบอกว่าสิ่งแรกที่เขาทำใน100 วันแรกก็คือจะบอกว่าจะโชว์ intention นะครับที่จะ renegotiate หรือ withdraw ออกจาก NAFTA นะครับเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้ดีลที่ดีจาก NAFTA นะครับเขาพูดถึงว่าโรงงาน GM เนี่ยนะครับที่อยากให้โรงงานผลิตรถยนต์ออกจากดีทรอยต์ไปตั้งโรงงานในเม็กซิโกแล้วส่งรถกลับมาในอเมริกาเนี่ยต่อไปนี้อาจจะต้องเสียภาษีเพิ่มนะครับบริษัทแอร์คูเรียเนี่ยนะครับที่ผลิตแอร์ออกไปแล้วตั้งโรงงานในเม็กซิโกนำเข้ามาเนี่ยนะครับต้องเสียภาษีเพิ่มนะครับซึ่งอันเนี้ยมองบนทฤษฎีเศรษฐศาสตร์หรือคนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่เรียนเทรดทีอรี่มาใครเรียนมาก็คงจะรู้ว่ามันไม่ make sense เลยนะครับขึ้นภาษีกับประเทศเดียวเนี่ยมันมีเทรดไดเวอร์ชันกระจายนะครับเทรดก็ไปเกิดกับชาวบ้านคนที่ซวยที่สุดก็คือคนที่ซื้อสินค้าใช่ไหมครับเรียนอาจารย์สุขุมเดี๋ยวให้อาจารย์สุขุมวิเคราะห์ทฤษฎีนี้ มันไม่มีทางวินนะครับแต่ว่าเขาใช้ประเด็นเรื่องของ jobs นะครับเป็นประเด็นที่นำมาขายนะครับ TPP จะ withdraw ใช่ไหมครับเพราะเขาบอกว่าดีลเนี้ยห่วยนะครับไปให้ market access กับชาวบ้านนะครับอันนี้ก็ทำให้ญี่ปุ่นเวียดนามอินโดและมาเลเนี่ยก็อาจจะฝันค้านไปนะครับที่น่าสนใจนะครับคือบอกว่าจะ name China เป็น currency manipulator นะครับแล้วก็อาจจะ impose punitive tariff on Chinese goods นะครับบอกว่าอาจจะ 45% บนสินค้านำเข้าจากจีน 35% บนสินค้านำเข้าจากเม็กซิโกนี่คือสิ่งที่พูดไว้ตอนแคมเปญไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่านะครับแต่ถามว่าทำขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับจ็อบกลับมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือคนอเมริกาซื้อของแพงขึ้นแน่ๆถ้าทำนะครับและทำทุกอย่างที่พูดเพราะอย่าลืมว่าของอันนี้ของที่อยู่ในWalmart เนี่ยนะครับ
ว่า made in China เกือบ 100% แล้วจีนเนี่ยเป็นผู้ผลิตขั้นสุดท้ายใช่ไหมครับสินค้านำเข้าทุกชนิดถ้าโดนสินค้าภาษีนำเข้า 45% จริงของแพงขึ้น 45% ใครสวยนะครับก็คือ consumer สวยคนสวยคนที่2ก็คือคนที่ไปตั้งโรงงานนอกประเทศไปแล้วนะยกตัวอย่างเช่น GM นะครับอันนี้ก็ business เนี่ยจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับถือว่าเนื่องจาก Republican ปกติ pro business ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่คนสวยคนที่3ก็คือธุรกิจอย่างเช่น Apple นะครับที่ย้ายทั้งฐานการผลิตนะคือไปจ้างคนจีนผลิตเลยนะครับแล้วผลิตมาขายทั้งสหรัฐและขายทั้งจีนถ้ามันเกิดเทรดวอร์ขึ้นระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยสวยทั้งคู่เสียทั้งฐานการผลิตเสียทั้งตลาดจะบอกว่าเอา Apple กลับมาขายในอเมริกาเนี่ยตลาดอเมริกาเล็กเกินไปสำหรับ Apple ไปแล้วเพราะถ้าเกิดดูเนี่ยตอนนี้นักวิเคราะห์มองว่า growth ของการขาย iPhone ในจีนเป็นยังไงจะกำหนดว่ามูลค่าของ Apple เป็นยังไงนะครับนั่นก็เป็นถ้าทำขึ้นมาจริงๆเนี่ยนอกจากจะแย่กับสหรัฐนะครับคนอเมริกาคงเสียตังค์เพิ่มขึ้นนะครับอินเฟลชันก็คงสูงขึ้นนะครับธุรกิจที่เป็นพึ่งพา global supply chain NAFTA supply chain ไปแล้วเนี่ยอันดูสิ่งที่ตัวเองทำได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจหลายคนก็บอกว่าพูดทรัมป์มาแม้ทรัมป์ไม่มาหรอกนะครับสิ่งที่เขาสัญญาไว้กับคนโหวตเนี่ยก็เป็นประเด็นพวกนี้ทั้งนั้นนะครับก็น่าสนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนึงที่อยากให้ดูรูปนี้นิดนึงนะครับก็คือถ้าจำกันได้เนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเรามี Smooth Hawley Tariff Act นะครับที่ขึ้น Tariff Average Tariff ของอเมริกาขึ้นไปเกือบ 50-60% เพราะตอนนั้นเศรษฐกิจมันค่อนข้างแย่นะครับนี่คือตัวอย่างของการทำเทรดวอร์หลังสงครามโลกครั้งที่1นะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับโลกทั้งโลกเข้าสู่ global depression ครับแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะใช้เวลาประมาณ70 ปีนะครับในการที่จะลดอัตราภาษีศุลกากรเนี่ยนะครับที่ผ่านแกปผ่าน WTO ผ่านการเจรจาการค้าเนี่ยนะครับตอนนี้อเมริกากำลังพลิกในสิ่งที่เคยเรียกว่า Washington Consensus คือบังคับให้ทุกคน liberalize การค้าตัวเองเนี่ยวันนี้ตัวเองกำลังจะถอยหลังจาก trade liberalization หรือเปล่าก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจนะก็ไม่รู้ว่าพูดจริงแล้วจะทำจริงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าสิ่งที่คนโฟกัสเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยครับก็คือ Good Trump กับ Bad Trump Market Impact วันนี้นะครับ assume ไปแล้วนะครับว่า Good Trump น่าจะมา Bad Trump ไม่รู้มาหรือเปล่าถ้าเราไปดูนะครับอันนี้คือ yield curve ของสหรัฐนะครับก่อนการเลือกตั้งกับหลังการเลือกตั้งนะครับก่อนการเลือกตั้งเนี่ยอัตราดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ 1.7 กว่า 1.8% นะครับก่อนการเลือกตั้งทุกคนพูดคล้ายๆกันนะครับ low rate low growth low rate low yield มันคือการเติบโตไม่มีเงินเฟ้อไม่มีดอกเบี้ยคงต่ำพูดกันไปเรื่อยๆนะครับพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บวันนี้อยู่ 2.3 แต่ว่า10 ปีกระเด้งขึ้นมา50 basis point ใน2 อาทิตย์นะถือว่าเป็นการจัมป์ที่ใหญ่มากนะครับแล้วมันก็ไม่ได้จัมป์อยู่คนเดียวนะครับดูไทยนะไทยก่อนเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยไทยอยู่ 2.2 นะพอ yield curve สหรัฐเด้งขึ้นมา 2.2 ไทยวันนี้เด้งไป 2.6 แล้วนะแล้วก็ไม่ได้เด้งเปล่านะครับถ้าไปดูในหุ้นเนี่ยนะครับ emerging markets เนี่ยลดลงไปประมาณสัก 6% ใน2 อาทิตย์อินโดนีเซียภายใน1 อาทิตย์แรกเนี่ยหายไป 5% บนหุ้นนะฮะแล้วค่าเงินหายไปอีก 2% แต่ว่านี่ทรัมป์ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับออก YouTube เมสเสจออกมา1 อันนะแต่ว่าประเด็นคือวันนี้ตลาดไปหมดแล้วคือตลาดเชื่อว่า Good Trump มาแน่นะครับการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมาถ้าไปดู broker report เนี่ยอัปเกรดgrowth forecast นะครับเชื่อว่าดอกเบี้ยจะขึ้นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะแข็งขึ้นนะครับถ้าเราไปดูดอลลาร์สหรัฐนะครับวันนี้ DXY index ขึ้นไป101ใช่ไหมครับถ้าดูง่ายๆคือค่าเงินเยนนะค่าเงินเยนก่อนการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยอยู่ที่102 เยนต่อดอลลาร์วันนี้110นะคือค่าเงินเยนหรือค่าเงินสหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับค่าเงินเยนไป 8% ใน2 อาทิตย์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นมูฟที่ใหญ่มากนะครับแต่ก็พอเข้าใจได้นะเพราะอะไรเพราะว่าค่าgovernment bond yield ของญี่ปุ่นอยู่นี่ฮะแล้วเขาก็ defend this zero interest rate policy ถ้าวันนี้สหรัฐเด้งจากตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ครับแน่นอนว่าใครทำ carry จากเยนไปสหรัฐเนี่ยน่าสนใจขึ้นนะครับมันก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทรัมป์ชนะเนี่ยเป็นเกม changer ในแง่ของนโยบายเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูอันนี้ก็แกประหว่างบอนด์ยิลด์ไทยกับบอนด์ยิลด์สหรัฐนะครับก็พอบอนด์ยิลด์สหรัฐได้ขึ้นมาไทยก็ต้องเด้งตามนะครับงั้นสรุปเนี่ยนะครับก็คือผมมีอีกหลายอันแต่ว่าสรุปเนี่ยผมว่านโยบายสิ่งที่คนจับตามองนะครับเฉพาะในแง่ของเศรษฐกิจที่กระทบกับไทยนะครับเอาเรื่อง Obamacare
ดอทแฟรงค์เรื่องenergy เพราะจริงๆมันมีประเด็นเรื่องพวกนั้นด้วยนะที่เกี่ยวข้องกับทรัมป์แล้วก็นโยบาย politics ระหว่างประเทศในแง่เศรษฐกิจเนี่ยที่สำคัญก็คืออันที่หนึ่งคือ push Trump ก็คือ fiscal policy จะมาหรือเปล่านะครับแล้วถ้า Republican นะครับซึ่งปกติเนี่ย pro business นะครับ prefer small government จะยอมให้ทรัมป์ไปรัน deficit อย่างที่ forecast หรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้มันเป็นอำนาจไม่ใช่อำนาจประธานาธิบดีเป็นอำนาจของ Congress ด้วยนะครับงั้นประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของ fiscal policy นะครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนตลาดเนี่ย prefer หรือว่าเลือกที่จะเชื่อไปแล้วว่าน่าจะมานะครับแล้วก็มีแอคไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับอันที่สองคือ bad Trump นะครับคือ protectionism นะครับซึ่งก็เหมือนกันนะครับก็เป็นประเด็นที่น่าจะ controversial พอสมควรเพราะbusiness ที่ depend on NAFTA กับ global supply chain เนี่ยนะครับถูกกระทบแน่ๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าสมมติเปิด full blown war trade war กับ China เนี่ยนะครับยาแพรกอย่างไทยเนี่ยโดนแน่นอนนะครับเพราะเราก็เป็นหนึ่งใน supply chain ของเมืองจีนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนจับตามองอยู่วันนี้ครับระหว่าง good Trump กับ bad Trump สิ่งที่เขาสัญญาระหว่างแคมเปญกับสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะทำต่างกันอย่างไรนะครับงั้นผมขออนุญาตแค่ปรบมือหน่อยครับก็คงไม่ต้องสรุปใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับผมพูดเร็วๆนะครับก็ดร.พิพัฒน์ก็แสดงให้เราเห็นว่าเรื่องการเลือกตั้งนะครับแสดงให้เห็น swing state แล้วก็แสดงให้เราเห็นว่าแบบนโยบายใดนะครับที่เป็นคีย์นะครับเป็นกุญแจสำคัญในการที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ชนะนะครับตอนท้ายๆนี่มีตรงที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือพยายามที่จะเกี่ยวโยงแสดงให้เห็นถึงเรื่องความมั่นใจของตลาดหุ้นนะครับแล้วก็เกี่ยวโยงกับความมั่นใจของตลาดหุ้นในประเทศไทยนะครับหลังจากดร.พิพัฒน์พูดถึงเรื่องทรัมป์ชนะยังไงแล้วนะครับพูดถึงเรื่องเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างแล้วเนี่ยนะครับต่อไปผมก็จะขอเชิญให้อาจารย์จิตติพัฒน์นะครับพูดถึงเรื่องนโยบายต่างประเทศนะครับของโดนัลด์ทรัมป์นะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับครับก็มาจากคณะเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะของคณะเศรษฐศาสตร์คณะรัฐศาสตร์นะก็มันไม่ใช่แค่ bad Trump กับ good Trump แต่มันดูจะในทางทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ผมไม่ค่อยมีความรู้เนี่ยท่านอาจจะต้องคุยกันต่อว่าผมลองตั้งประเด็นทิ้งไว้ประเด็นที่4นะครับก็คือในด้านนโยบายต่างประเทศนะฮะทรัมป์ผมอย่างที่เรียนก็คือผมคิดว่าทรัมป์คงไม่ถอนตัวมาจากโลกทั้งหมดเพราะผลประโยชน์ของอเมริกานั้นมีอยู่มากนะตัวแกเองบริษัทแกเองก็อิงอยู่กับการค้าหรือว่าแรงงานจากต่างประเทศอยู่ค่อนข้างมากโดยเฉพาะจากจีนเนี่ยนะครับนั้นแต่แน่นอนสิ่งที่อเมริกาจะเป็นแน่นอนก็คือว่าอเมริกาพูดแล้วก็คือ putting America first คือให้ priority หรือให้ความสำคัญกับอเมริกาเป็นอันดับแรกนะเพราะผมอยากจะเรียกอันนี้ว่าเป็น unilateralism มากกว่าคืออเมริกามีบทบาทนำในโลกในแบบที่ตัวเองเป็นนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยเหรอจริงๆมันเคยเกิดขึ้นนะฮะในการเมืองโลกโดยตลอดอเมริกาเป็น multipolarity if we can unilaterally if we must นี่คือคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศในสมัยบิลคลินตันคือคุณแมดเดรีน ออลไบรท์ที่แกบอกว่าพหุภาคีเมื่อสหรัฐอเมริกาสามารถทำได้แต่ก็จะเป็นเอกภาคีเมื่อสหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องทำอเมริกาไม่ได้ลงนามในหลายข้อตกลงมากนะฮะในโลกไม่ว่าจะเป็น ICC นะ International Criminal Court อย่างเงี้ยอเมริกาก็ไม่ลงนะรวมไปถึงอะไรหลายๆอย่างใน UN อะไรต่างๆนะเราก็จะเห็นนั้นอเมริกาเป็นอเมริกา first มาโดยตลอดในช่วงประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับแต่ท่าทีวิธีการของทรัมป์คงเปลี่ยนแปลงไปนะดังนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการประกาศนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์อย่างชัดเจนเมื่อเขาสาบานตัวรับตำแหน่งนะคือตอนนี้ยังพูดอะไรมากไม่ได้ฮะ20 มกราคม 2017 เมื่อแกเข้ารับตำแหน่งเราจะเห็นอะไรได้ชัดมากขึ้นนะทีมที่ปรึกษาตอนนี้ก็เริ่มฟอร์มตัวขึ้นมานะครับเราก็จะพอเห็นแนวทางได้พอสมควรแน่นอน anti immigrant นี่เด่นชัดมากจากทั้งรัฐมนตรียุติธรรมที่ตั้งขึ้นมานะครับจากที่ปรึกษาทางด้านความมั่นคงแห่งชาติอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับเป็นนะ
ในด้านการทหารนะมิติที่ 5 คือในด้านการทหารผมคิดว่าทรัมป์ยังคงสนับสนุน militarism อยู่คือความเป็นใหญ่ทางด้านการทหารของอเมริกานะครับถ้าดูในช่วงการหาเสียงคุณทรัมป์บอกอย่างชัดเจนก็คือว่า 1. เพิ่มงบประมาณกลาโหมนะฮะเพิ่มทหารมากขึ้นทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเพิ่มอะไรฮะขีดความสามารถเรื่องกองทัพเรือคือสร้างเรือรบเพิ่มขึ้นนะดังนั้น militarism ยังคงอยู่ในอเมริกาแต่ทรัมป์ก็พูดเหมือนกันว่าทหารต้องได้รับการดูแลเราอาจจะต้องถอนทหารในบางบริเวณเช่นอิรักอัฟกานิสถานกลับบ้านนะครับเป็นต้นนะครับนั้นอันนี้เป็นประเด็นที่ในด้านคุณทรัมป์เป็นอะไรเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยเป็นอีซึมที่เราพอเห็นได้บ้างนะครับคือแกเป็น right wing populism หรือ nationalism แกเป็น protectionism ในเวลาเดียวกันก็เป็น Reaganomics นะเป็น unilateralism ในด้านนโยบายต่างประเทศเป็น militarism ในด้านการทหารนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อระเบียบระหว่างประเทศนะระเบียบระหว่างประเทศหรือระเบียบโลกที่หลายคนมองว่าสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำที่สำคัญมาโดยตลอดตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาระเบียบนี้กำลังถูกตั้งคำถามอย่างมากอย่างรุนแรงถามว่าทำไมเพราะว่า3เสาหลักที่สำคัญของ liberal world order เนี่ยนะครับคือในด้าน security ในด้าน economic และก็ในด้านระบบพันธมิตรหรือ alliance system เนี่ยมันกำลังถูกท้าทายจากนโยบายหรือท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเราอาจจะเรียกว่ามันเป็น architecture ก็ได้หลายคนบอกมันคือ security and economic architecture ของโลกเนี่ยนะครับนี่เป็นคำของทางรัฐศาสตร์ที่มันดูสวยงามแต่มันก็คือระเบียบโลกนั่นแหละนะครับในด้าน security เนี่ยน่าสนใจผมขออนุญาตไล่ไปทีละประเด็นก่อนในด้าน security ผมคิดว่าการกำกับดูแลด้านความมั่นคงเช่นการควบคุมอาวุธหรือการควบคุมนิวเคลียร์เนี่ยอันนี้ก็ถูกท้าทายนะเช่นอะไรบ้างคุณทรัมป์พูดอย่างชัดเจนว่าญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้อาจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นในประเด็นเรื่องคาบสมุทรเกาหลีนะครับประเด็นนี้ก็มีการพูดถึงว่าอเมริกากำลังจะถอยตัวเองนิดนึงหรือไม่นะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงในเรื่องของการที่ทำให้พันธมิตรหลายประเทศต้องหันไปหาหรือพัฒนาการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้นะครับเพื่อคอนเทนเกาหลีเหนือนั่นก็เป็นมิติหนึ่งนะครับประเด็นที่2คือเรื่องของในด้านของความมั่นคงก็คือการที่อเมริกาเป็นผู้ส่งเสริมประชาธิปไตยในโลกหรือ democracy promotion อันนี้ก็ไม่ชัดอย่างชัดเจนในช่วงของคุณโดนัลด์ทรัมป์ว่าแกจะเอายังไงในเรื่องนี้นะครับแกก็บอกว่าจีนรัสเซียเนี่ยแกก็ชื่นชมนะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่หลายประเทศกังวลหรือกังขาแต่ว่าไทยเราอาจจะได้ประโยชน์จากประเด็นนี้นะครับประเด็นที่3ก็คือในเรื่องของ UN Security Council หรือว่าสมัชชาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่สหรัฐอเมริกาเป็น permanent 5 อยู่เนี่ยมันจะมีทิศทางอย่างไรนะในความสัมพันธ์หรือความร่วมมือกับรัสเซียก็อาจจะดูเหมือนจะดีขึ้นก็เป็นได้นะครับในด้าน economic นะครับทั้ง2ท่านได้พูดมาแล้วนะครับผมคิดว่าทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์ WTO อย่างชัดเจนนะครับ IMF World Bank นี่ก็ไม่แน่ใจนะ World Bank มีความสำคัญเพราะอเมริกาเป็นประธานของ World Bank มาโดยตลอดนะครับคือเขาตกลงกันเนาะ IMF ก็คือเป็นประธานของ IMF ก็จะเป็นของยุโรปในขณะที่ World Bank อเมริกาก็ดูเหมือนจะรับไปอันนี้ก็ถูกท้าทายในเรื่องของมิติของดอลลาร์ที่ดอลลาร์เป็นสกุลเงินหลักของโลกเนี่ยนะครับที่สำคัญที่หลายคนบอกว่านี่คือบทบาทของอเมริกาในฐานะที่เป็น provider of international public goods เนี่ยอันนี้ก็ยังมีความกังขาอยู่มากทีเดียวนะครับไม่ต้องรวมถึง FTA นะครับซึ่งนอกจาก TPP ที่ตายแน่นอนนะครับ NAFTA ก็อาจจะดูเหมือนจะต้องมีการเจรจาใหม่หรือว่าจะยกเลิกไปนะครับในด้านระบบพันธมิตรนะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะพันธมิตรเนี่ยค่อนข้างหวาดระแวงกับท่าทีของทรัมป์ค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะเนโตเนี่ยนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกามีบทบาทนำค่อนข้างมากนะครับในการปกป้องผลประโยชน์ความมั่นคงและความปลอดภัยของรัฐในยุโรปและประเด็นปัญหาในยุโรปเนี่ยนะครับคุณทรัมป์บอกว่าประเด็นหนึ่งที่แกหาเสียงและแกพูดถึงก็คือว่าการให้ความสนับสนุนพันธมิตรจะเป็น conditional คือมีเงื่อนไขประเทศพันธมิตรจะต้องสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณหรือการ
ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของกลาโหมเพิ่มขึ้นคือไม่ใช่สหรัฐแบกรับแต่เพียงผู้เดียวอีกต่อไปนะนั้นระบบพันธมิตรที่เกิดขึ้นนะเราอาจจะเห็นได้ว่ามิตินี้ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีความสั่นคลอนอยู่นะฮะเมื่อกี้ก็คือประเด็นของทรัมป์นะฮะแล้วก็ผลกระทบนะผมอยากจะพูดถึงอันที่สองก็คือว่ามิติที่สองที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าทรัมป์ด็อกทรีนจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเมื่อกี้ก็อาจจะพูดถึงไปพอสมควรนะฮะสิ่งที่เราเห็นนะจากทรัมป์ด็อกทรีนเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าลองดูในระดับพหุภาคีก่อนนะครับหรือในระดับที่เป็นนโยบายความมั่นคงของสหรัฐก่อนเนี่ยนะมีอะไรบ้างที่ชัดเจนแล้วหรือบางอันที่ยังไม่ชัดเจนนะครับถ้าดู national security หรือว่านโยบายด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐเนี่ยนะครับผมคิดว่าแกชัดเจนอยู่สัก2เรื่องที่สำคัญครับคือประเด็นที่1ก็คือว่าแกเพิ่งออกเขาเรียกอะไรวิดีโอคลิปวิดีโอส่งมาให้เราดูนะครับมีหลัก6ประการที่สำคัญที่แกบอกว่าแกเป็นประธานาธิบดีแกจะทำทันทีเนี่ยมี6เรื่องด้วยกันนะครับมิติด้านความมั่นคงเนี่ยนะครับคือเรื่องหนึ่งในเรื่องของการต่อต้าน Cyber Attacks นะครับ Cyber Attack ที่นะครับรัฐต่างประเทศนะครับอาจจะแฮกข้อมูลอะไรของอเมริกาเนี่ยอันนี้เป็น priority อันดับที่1ของคุณทรัมป์นะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบเรื่องของวีซ่าของคนที่เข้ามาทำงานในสหรัฐอเมริการวมถึงอิมิเกรนต์ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่ชัดเจนในประเด็นที่เป็นเรื่องของการหาเสียงแกบอกว่าแกจะเอาระบบของการสอดแนมหรือ surveillance ผู้คนผ่านมือถือผ่านระบบอะไรต่างๆกลับมาใช้นะครับยังคงเปิดกัวตานาโมเบย์อยู่นะครับซึ่งกักขังคนที่นะถูกกล่าวหาว่าเป็น terrorist นะครับแล้วก็มีการใช้ในเรื่องของการทรมานอะไรต่างๆแกก็พูดถึงประเด็นนี้อยู่เหมือนกันว่าทรมานต้องเอามาใช้เพื่อที่จะทำให้อเมริกาปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สร้างประเด็นปัญหาให้กับเรื่องความเป็น liberal ของสังคมอเมริกันนะครับอย่างค่อนข้างมากนะครับดังนั้นอันนี้คือนั่นนโยบายทางด้านความมั่นคงของสหรัฐในด้านนโยบายกลาโหมผมพูดไปแล้วว่า militarism ยังเป็นประเด็นใหญ่อยู่ของอเมริกานะครับที่เสริมสร้างความเข้มแข็งของกองทัพในเรื่องของการเสริมสร้างขีดความสามารถทางด้านการทหารและกองทัพเรือนะครับในเรื่องของ NATO ที่ดูจะมี conditional กับประเทศเหล่านี้นะครับในเรื่องเทรดนะครับผมคิดว่าทรัมป์เองก็มีความกังขากับเรื่องของ free trade อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าด้วยความที่คุณทรัมป์แกเป็นนักธุรกิจเนี่ยนะครับแกเคยพูดไว้ประโยคนึงว่า everything is negotiable ทุกอย่างเจรจาต่อรองกันได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าอย่างไรแต่แน่นอนมิตินี้มันไปผูกโยงอยู่กับหลายเรื่องทั้งพหุภาคีในระดับที่เป็น WTO IMF World Bank ในระดับที่เป็นทวิภาคีในระดับที่เป็นภูมิภาคนะครับในระดับที่เป็นภูมิภาคเนี่ยเราเห็นแน่นอน TPP เนี่ยตายชัวร์นะครับมรณกรรมของ TPP เกิดขึ้นแน่ NAFTA ตามมานะครับในระดับที่เป็นทวิภาคีผมว่าคิดว่าน่าสนใจก็คือว่าทรัมป์คงมีแนวนโยบายที่มุ่งไปสู่ความเป็นทวิภาคีหรือเจรจา FTA มากขึ้นนะครับมากกว่าในระดับที่เป็นพหุภาคีหรือระดับที่เป็นภูมิภาคนะครับแต่แน่นอนเรื่องของ Trade War หรือ Tariff War คงจะเป็นประเด็นที่สำคัญอยู่พอสมควรประเด็นต่อมานะก็คือเรื่องของเรื่อง environment หรือว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับประเด็นนี้ก็ตายเหมือนกันนะครับ Paris Agreement ในระดับพหุภาคีเนี่ยครับที่มีการเจรจาในเรื่องของการเข้าไปควบคุมในเรื่องของ climate change ในเรื่องของในเรื่องของภูมิอากาศสภาพภูมิอากาศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแกบอกว่าแกไม่เอาแน่นอนและนโยบายหลักที่เป็นนโยบายเร่งด่วน1ใน6ประการของแกก็คือว่าแกจะนำกลับไปให้การสนับสนุนธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่ใช้ถ่านหินอุตสาหกรรมที่เป็นพลังงานดั้งเดิมเนี่ยที่ใช้คาร์บอนฟอสซิลอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้นพูดง่ายคือทั้ง Green Energy อะไรต่างๆก็อาจจะกลายเป็นประเด็นรองลงไปนะฮะในมิตินี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ climate change ผมคิดว่าอเมริกาคงถอนตัวออกมาจาก Paris Agreement อย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่าแกพูดในช่วงหาเสียงว่า climate change เป็นเรื่อง hoax คือเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงทั้งสิ้นไม่ใช่เรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นในระดับ
พหุภาคีเนี่ยเราจะเห็นนะ national security ที่ผมพูดไปในด้านของ defense ในด้านของ trade ในด้านของenvironment ก็มีความชัดเจนในด้านทวิภาคีล่ะครับลองมาดูนะเมื่อกี้พูดไปแล้วด้านพหุภาคีในด้านของทวิภาคีเราจะเห็นว่ากับจีนเนี่ยผมคิดว่าคงมีความร้อนแรงมากขึ้นนอกจากประเด็นเรื่องของการค้าเรื่อง tariff war เรื่องของการที่วิพากษ์วิจารณ์ค่าเงินหยวนของจีนอย่างรุนแรงนะครับในมิติของเรื่องของการพูดถึงเรื่อง unfair trade ต่างๆที่เกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของ cyber attack ของจีนที่มีต่อสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับต่อรัฐบาลนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญกับจีนนะครับทั้งหมดที่พูดมาของจีนคือมันคือเรื่องว่าด้วยเรื่องของ the rise of China คือการผงาดขึ้นมาของจีนที่อเมริกาจะดีลด้วยกับประเด็นนี้อย่างไรนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นปัญหากับจีนคือเรื่องของทะเลจีนใต้นะครับการแย่งหมู่เกาะที่อยู่ในทะเลจีนใต้อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับว่าสหรัฐอเมริกาจะเอาอย่างไรนะครับแต่ด้วยความที่ไม่ชัดเจนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับแล้วก็ด้วยความที่สหรัฐอเมริกายังไม่เคลียร์ว่าจะเข้ามาปกป้องผลประโยชน์ของระบบพันธมิตรมากนักเราจะเห็น2-3 อย่างที่เกิดขึ้นคือ1ประเทศในภูมิภาคนี้จะหันไปหาจีนมากขึ้นครับคือแทนที่จะบาลานซ์กับจีนคราวนี้ไปแบนวากันกับจีนมากขึ้นนะครับเราจะเห็นดูเตเต้ของฟิลิปปินส์ไปแล้วครับคือหันไปหาจีนเรียบร้อยแล้วนะครับและอีกหลายประเทศก็คงจะตามไป2เราจะเห็นได้ว่ามิติของ regionalism ในภูมิภาคนี้ถ้าคุณทรัมป์ยังไม่ชัดเจนหรือถอนตัวออกไปคนที่ได้ประโยชน์คือจีนนะครับในมิติที่ว่า TPP ไปแล้วเนี่ยนะครับกรอบความร่วมมือในระดับภูมิภาคที่จีนสนับสนุนอย่างอาเซบจะเพิ่มความสำคัญขึ้นหรือสิ่งที่จีนเสนอไปมากกว่านั้นก็คือ FTA ในเอเชียแปซิฟิกซึ่งใหญ่มากนะครับแล้วไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนแต่ว่านะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันจะหันมาหาจีนมากขึ้นนะครับประเด็นเรื่องเกาหลีเหนือนะครับก็เป็นมิติที่น่าสนใจก็คือว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์จะเอายังไงกับเกาหลีเหนือนะครับมีการพูดแล้วว่าจีนญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นั้นจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นในด้านกลาโหมสหรัฐอเมริกาจะไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมิติตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคุณทรัมป์เคยพูดไว้2 ครั้งในช่วงการหาเสียงว่าจะกดดันจีนเพื่อให้ไปกดดันเกาหลีเหนืออีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าความสัมพันธ์ทวิภาคีกับจีนไม่ดีเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ประเด็นคาบสมุทรเกาหลีก็คงจะเป็นประเด็นที่ร้อนแรงในช่วงอันใกล้นี้ความสัมพันธ์กับอิหร่านนะครับก็มีการจะบอกว่าจะมีการเจรจาในเรื่องของการควบคุมอาวุธในเรื่องของข้อตกลงอะไรต่างๆกับอิหร่านใหม่นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรในระดับของ Middle East นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าในกรณีของการต่อต้านการก่อการร้ายนี่คุณโดนัลด์ทรัมป์ค่อนข้างชัดก็คือว่าถล่มไอซิสแน่นอนนะครับแกบอกเลยในการหาเสียงขออนุญาตก็คือแกบอกว่า bomb the shit out of ISIS นะฮะขออภัยแต่ว่านี่คือนโยบายหลักแต่2ก็คือว่าแกจะไปร่วมมือกับรัสเซียมากขึ้นในกรณีของซีเรียนะครับในมิตินี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการถอนทหารออกจากอิรักแล้วก็อัฟกานิสถานนะครับความสัมพันธ์กับรัสเซียผมคิดว่าค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นจากช่วงที่ผ่านมาที่ดิ่งเหวลงไปจากวิกฤตการณ์ยูเครนจากวิกฤตการณ์การแซงชั่นเศรษฐกิจของรัสเซียอะไรต่างๆนะครับก็น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับแต่พอเราไปดูในรายละเอียดนะครับทุกรัฐบาลเป็นแบบนี้หมดนะครับถ้าท่านลองไปดูตั้งแต่บุชผู้พ่อนะครับมาสู่คุณบิลคลินตันมาสู่จอร์จบุชมาสู่โอบามาทุกรัฐบาลช่วงต้นกับความสัมพันธ์กับรัสเซียคือรีเซ็ตคือดีหมดแต่พอเจรจากันต่อไปตกต่ำทุกครั้งนะครับแล้วก็กลับมาสวิงกลับมาในช่วงต้นรัฐบาลใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นไซเคิลหรือว่าเป็นวัฏจักรที่น่าสนใจเพราะว่าอเมริกามีประเด็นปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะอเมริกาก็ชอบที่จะดีลกับรัสเซียบนฐานของเรื่องคือเป็นประเด็นไปนะครับในขณะที่รัสเซียนั้นมองทุกเรื่องเป็นเรื่องเดียวกันคือมองว่าทุกเรื่องลิงก์หรือเชื่อมโยงกันหมดนะครับนะถ้าอเมริกามีนโยบายที่ไม่ดีกับรัสเซียในด้านหนึ่งมันจะโยงไปสู่เรื่องอื่นๆทั้งหมดนะครับและอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะเกิดขึ้นในโลกนะครับในปัจจุบันกล่าวโดยสรุป Trump Doctrine มีลักษณะเป็นอย่างไรผมคิดว่า
unilateralism คือหัวใจสำคัญคืออเมริกาคงไม่ถอนตัวออกมาจากโลกอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับสองน่าจะมีนโยบายที่โฟกัสมากขึ้นคือมี interest ในบางภูมิภาคอย่างชัดเจนมากขึ้นคือคงไม่หวานแหทั้งหมดนะครับประเด็นที่3ก็คือว่าในมิติของการต่อต้านการก่อการร้ายจะมีความชัดเจนนะครับประเด็นที่4ก็คือในเรื่องของ Cyber Attack หรือการต่อต้านไซเบอร์หรือการความมั่นคงด้านไซเบอร์คงเป็นประเด็นที่สำคัญของนโยบายทรัมป์ค่อนข้างมากจากการหาเสียงนะครับถ้าลองกลับไปดูอีกทีหนึ่งว่าเขาบอกอะไรคุณทรัมป์บอกอะไรในนโยบายเร่งด่วนหรือนโยบายหลัก6ประการเนี่ยนะครับไม่ใช่ของคณะราษฎรนะฮะของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหลัก6ประการของแกเนี่ยมีอะไรบ้าง1ถอนจาก PPP แน่นอนตายไปแล้ว1ศพนะฮะอันที่2ยกเลิกข้อจำกัดทางด้านสิ่งแวดล้อมที่มีต่อการผลิตพลังงานในสหรัฐอเมริกาพูดง่ายก็คือ Paris Agreement ตายไปอีก1อันนะครับ3ลดกฎระเบียบที่มีต่อภาคธุรกิจนะครับที่มันไปขัดขวางเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆพูดง่ายก็คือการส่งเสริมภาคธุรกิจซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายในเรื่องของการลดภาษีคนรวยและบรรษัทนะต่างๆนานาประเด็นที่4ก็คือให้ National Security Council มีนโยบายในเรื่องของมีแผนการที่จะรับมือกับ Cyber Attacks โดยเฉพาะจากรัฐมหาอำนาจต่างๆโดยเฉพาะยิ่งจีนเขาไม่ได้พูดถึงนะแต่ผมพูดเลยว่าจีนคือประเด็นที่สำคัญที่อยู่ในใจของโดนัลด์ทรัมป์ประเด็นที่5คือการดูวีซ่าของการใช้วีซ่าของพวก immigrant แรงงานเหล่านี้เป็นอย่างไรจัดการด้วยกฎหมายต่างๆนะครับดังนั้นพวกที่เป็น criminal หรือว่าคนที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจะเป็นเป้าหลักอันดับแรกที่จะมีการส่งกลับประเทศอย่างแน่นอนประเด็นที่6ก็คือเรื่องของการแบนนะครับมีการจำกัดนะครับไม่ให้ผู้นำที่มาจากคือหมายความว่าคนที่เป็นข้าราชการหรืออยู่ในตำแหน่งทางการเมืองเมื่อหมดวาระภายใน5ปีห้ามล็อบบี้ให้กับบริษัทใดๆคือพูดง่ายคือภายใน5ปีคุณห้ามเป็นล็อบบี้นะครับและตลอดช่วงชีวิตถ้าคุณเป็นข้าราชการหรือเป็นนักการเมืองคุณ lifetime นะ ban on lobbyists for foreign government คือคุณห้ามเป็นล็อบบี้สำหรับรัฐบาลต่างประเทศนะครับนั้นอันนี้คือนโยบายที่เรียกว่านโยบายที่เรียกว่า Trump Doctrine หน้าตาผมพยายามจะลองวาดภาพคร่าวๆให้ท่านลองเห็นนะว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับในทิติสุดท้ายผมคิดว่าผมเวลาน่าจะหมดแล้วใช่ไหมฮะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับผมขออนุญาตจบด้วยว่ากับไทยเป็นอย่างไรแล้วกันนะฮะคือผมคิดว่าเพราะวันนี้หัวข้อคือเรื่องไทยนะครับว่าไทยจะเป็นอย่างไรผมคิดว่าในเรื่องการเมืองเนี่ยในเรื่องความมั่นคงเราเป็นพันธมิตรอันยาวนานของสหรัฐอเมริกา180 กว่าปีนะครับเป็นพันธมิตรดั้งเดิมในช่วงสงครามเย็นนะครับอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ยังมีความสำคัญอยู่แต่ว่าในด้านเศรษฐกิจการเมืองเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าความสัมพันธ์ไทยสหรัฐไม่ได้เป็นคือเราไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งของสหรัฐมานานพอสมควรแล้วในอาเซียนและในภูมิภาคที่เรียกว่าเอเชียแปซิฟิกนะครับในด้านการเมืองแน่นอนว่าเราถูกวิพากษ์วิจารณ์กดดันหลายเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของสิทธิมนุษยชนในเรื่องของสิทธิในเรื่องของมาตรฐานอะไรต่างๆมากมายในด้านเศรษฐกิจผมคิดว่าเราชัดเจนคือไทยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ TPP มาตั้งแต่แรกนะครับคือ TPP ไปเราก็ไม่ได้กระทบกับเรานะครับเราพยายามขอเป็นส่วนหนึ่งของ TPP แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลมากนักประเด็นที่2ที่เรามักจะพูดถึงมากมายในบทบาทของไทยนะที่เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคนะครับ connectivity กับภาคพื้นของ Southeast Asia อันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นความเห็นที่ over optimistic ไปนิดหนึ่งในภูมิภาคที่ปัจจุบันถ้าลองไปดูยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาไปดูประเทศที่เป็นหมู่เกาะมากขึ้นแล้วก็เวียดนามอะไรต่างๆนะครับถ้าลองดูว่านโยบายของทรัมป์เป็นยังไงผมคิดว่า1คือเขาไม่เอา TPP นะครับมีความเป็น soft protectionism นโยบายนี้แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อไทยในระดับมหาภาคอย่างชัดเจนนะแต่ระดับที่เป็นทวิภาคีอาจจะเป็นโอกาสของไทยก็ได้ในมิติของการเจรจาต่อรองแต่ไม่ง่ายนะครับเป็นมิติที่ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่า
FTA เราทำมาอย่างมหาศาลแต่ว่ามีข้อจำกัดเยอะไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเบื้องแรกของ liberalism หรือ democracy เราก็ไม่ผ่าน2ผลประโยชน์ที่ไม่สอดคล้องกันนะครับสหรัฐอเมริกาเรียกร้องเรื่อง financial liberalization สิทธิบัตรยา intellectual property rights ซึ่งประเด็นสุดท้ายเนี่ยผูกโยงอยู่กับ TPP อย่างค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาไม่ง่ายนะครับกล่าวโดยสรุปนะครับก็คือผมคิดว่าทรัมป์มีความไม่ชัดเจนไม่แน่นอนแต่ถ้าลองดูจากสิ่งที่เขาพูดจากนโยบายที่พอเห็นและทีมที่ปรึกษาณขณะนี้เนี่ยนะครับเราพอเห็นภาพลางๆอยู่ว่าทรัมป์ด็อกทรีนจะเป็นอย่างไรซึ่งจะกระทบต่อระเบียบระหว่างประเทศไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์จิตแทบจะทุกประเด็นในเรื่องนโยบายของทรัมป์ที่หาเสียงนะครับแต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าประเด็นที่อาจจะคืออาจารย์ธิติพัฒน์ได้นอกจากพูดถึงเรื่องนโยบายของทรัมป์แล้วนะครับยังพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของระเบียบโลกนะครับ World Order ว่าเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงการขึ้นมาของทรัมป์จะส่งผลกระทบยังไงต่อระเบียบโลกนะครับนอกจากนั้นแล้วยังพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับทั้งในระดับนานาประเทศอเมริกากับนานาประเทศแล้วก็อเมริกากับประเทศต่างๆแบบทวิภาคีนะครับประเทศจีนประเทศเกาหลีเหนือและประเทศอื่นๆนะครับอิหร่านนะครับพูดถึงแต่กรณีของประเทศไทยก็คือก็คาดว่าจะคืออาจารย์ธิติพัฒน์ในตอนที่พูดถึงประเทศไทยนี่ก็พยายามที่จะโยงกับ TPP นะครับซึ่งพยายามที่จะสรุปว่าแบบอิทธิพลของอเมริกาในเนื่องจากว่าอเมริกาจะถอนตัวจาก TPP ก็อาจจะส่งผลกับประเทศไทยบ้างไม่มากก็น้อยนะครับโดยสรุปอาจารย์ธิติพัฒน์สรุปสุดท้ายนะครับบอกว่ายังมีภาพไม่ชัดเจนนักว่าทรัมป์จะทำอะไรบ้างนะครับเราต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมคิดว่าตอนนี้นะครับก็จริงๆในรอบแรกนี้นะครับอาจารย์ไบรอันอาจจะเหลือบางอย่างที่จะพูดอีกใช่ไหมครับเพราะว่าในตอนเริ่มต้นนี้อาจารย์ไบรอันพูดเฉพาะกรณีการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะครับอาจารย์ไบรอันมีของเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวจะเอามาปล่อยให้ทุกท่านฟังต่อนะครับ So, Ajahn Ryan, you still have something to say for the first round, right? To talk about what I would expect from an early Trump administration. I've got some slides, but I think I'll skip that for now. Here's the thing about Donald Trump. He's not a Republican. He's a Democrat in most of the ways you would normally think about things, who happened to run as a Republican and kind of took over the party in a hostile takeover. Now, the rural Trump supporters, the new people Trump has brought to the table, they're not really Republicans either. Not the way the modern Republican Party has been since Ronald Reagan. The modern Republican Party is a small government party. It is a cut taxes, free trade party. A lot of Donald Trump's rural supporters, they're against free trade, but they're not in favor of small government. They're in favor of big government, just not the big government we have right now. And that means that there is a tension between the Republican Party and Donald Trump. One that in the last 2.5 weeks, I think Donald Trump has made a real conscious effort to try and bridge over those differences. Paul Ryan and Mitch McConnell are, the leader of the House and the leader of the Senate. Both have been unanimously reelected. And in both cases, I think that was Donald Trump cutting a deal with them and saying, let's work together. But Trump has invited a lot of the people who are very critical of him, a lot of Republicans who are very critical of him, to visit him. And he is looking at putting Romney into some kind of a position in his administration. Ted Cruz has been talked about as a Supreme Court nomination. I don't think that will happen, but I think that's Trump kind of trying to bury the hatchet. And Trump is doing this because he cannot fill the upper levels of Washington, D.C. without the Republican Party. And therefore, he has to work with them. And they conversely have to work with him. That means, early on at least, they're going to work on things that they can agree on.
And I see that as being sort of three fairly easy things that they could do. I don't think they'll do all of them because there's only so much time. But the first thing is ending a bunch of international agreements that have not happened. TPP is dead. Unless the Japanese decide to continue it without America, then it could go on. But America's not going to join it. Donald Trump has already said that. The trade deal with Europe that the U.S. has been working on, that's also dead. Angela Merkel has already said she's not going to bring it up anymore because she believes it's dead as well. Again, the Europeans and the Americans were already deadlocked on certain issues. That's not going to get better with Trump. Both sides are just going to let it die. More controversial than that is going to be the Iran deal and the Paris Accords. But I think the Iran deal is also going to be dead. Once Donald Trump is president, he's going to read the whole thing. There's a bunch of parts of it that the American public hasn't seen yet because Obama signed it in secret. Once Trump sees those parts, it'll be very easy for him to just publish them and say, this is a bad deal for America, and I'm for America. This deal is dead. And then you have the Paris Accords, and that'll be the most difficult one. Barack Obama, in the Paris Accords, part of that agreement is that you have to give a 3 years notice before you can withdraw from it. So Democrats are arguing, well, even if Trump becomes president and tries to withdraw us from it, for 3 years we have to do that. I don't think the Trump administration will look at it that way, and I don't think Republicans will look at it that way, and I don't think that the U.S. Supreme Court will look at it that way. But that one would probably go to the Supreme Court, where the argument would be, well, the U.S. signed this treaty binding us for 3 years, and then the Trump administration saying, no, Barack Obama made that agreement, but Barack Obama cannot bind a future president for 3 years about something unless he submits it to the Senate and gets it passed as a treaty. I think the U.S. Supreme Court would agree with that argument. After all, nobody wants Donald Trump to sign an agreement with Vladimir Putin of Russia and then have a clause that says, oh, and this agreement will last for 10 years even after Donald Trump leaves office. I don't think the Supreme Court would want to give Donald Trump that power, so they're not going to retroactively give Barack Obama that power. So those things, I think, will almost definitely happen. There will be a conservative Supreme Court nomination, and it will almost certainly come from a list of potential court members that Donald Trump already released. He released that. Republicans said these are all great potential picks. And I think that if Donald Trump then did something Donald Trump-like and, proposed his sister or who is a federal judge or someone else, well, the honeymoon with Republicans would be over at that point. And I can't see Donald Trump doing that. So I think that's the next thing that will happen. And if Senate Democrats try to stop it, Republicans will end the filibuster on Supreme Court nominations. The filibuster for all other nominations was already ended by Democrats. Republicans want blood. They just want revenge on that one. Third thing is Obamacare. If Donald Trump does nothing, Obamacare will die on its own. It's already dying. I mean, it has entered its death spiral. All a Trump administration really has to do is say, well, we're, insurance companies, if you can make money on Obamacare, great, but we're not going to bail you out and we're not going to help you. And states, all that expansion on Medicaid that you did, you now have to pay for. Like the original agreement. The federal government would pay for it for 3 years. 3 years is up, you now have to pay for it. We're not going to increase spending like you all thought the next administration would. In that case, Obamacare will die. Insurance companies will pull out. And it will become a theoretical benefit that you can't get because no one will be willing to sell you a policy. Those are all things that I think are fairly easy for Trump to do. Another thing that he can do is he can start enforcing U.S. immigration law. Again, Barack Obama did not put any kind of comprehensive immigration bill before Congress. He simply said, I'm not going to enforce the laws anymore.
He probably would have lost that in the U.S. Supreme Court had it made it all the way up to there, but it hasn't, and it's not going to now. Senator Sessions is a real immigration hawk. He will start enforcing immigration laws. Not all of them, okay? But deportation of illegals who commit crimes in the U.S., that will resume. Tighter border controls, actually jailing people who get caught sneaking across the border, as opposed to telling them, okay, you're not supposed to sneak across the border. Please come back in 1 month and explain why you did. That kind of policy will start to end. And I want to stress for all the Thai people in here, when you hear about Donald Trump, you know, wanting to deport everyone in the country and stuff, yeah, he talks that way sometimes. But that's not really what he wants, and that's not what most Americans want. Your country has a much stricter set of immigration laws than the U.S. does, and you enforce them. Okay, if I lose my job, if I lose my job here and I don't have a work permit, I have 7 days to leave the country. Okay, and that law is enforced. And in the U.S., we have a much, much looser set of immigration policies. It's not that hard for Donald Trump to tighten up various policies, and I'm certain that he will. So those are kind of the things that I think will happen. Now, it gets harder if Donald Trump tries to do more than this. There is a deal to be made on reforming the tax code. That doesn't mean it will happen, but it could happen. There is a deal to be made on health care. Instead of letting Obamacare die, Donald Trump could propose a set of policies to replace Obamacare with something better. But that, he would need help from Democrats. To replace something, he's going to need to be able to get over the filibuster, unless he really wants to go nuclear and end that. And I'm not sure Republicans want to do that. Likewise, there is a deal to be made on immigration. The broad outlines of a deal have been clear for a very long time. Take control of the border. Once control of the border is established, I think a lot of Republicans are willing to talk about amnesty for people in the country illegally. I know Thai people who have been in the country for more than 15 years illegally. I don't want them deported. I mean, I don't want them deported. I just don't. On the other hand, I find it kind of offensive that anyone can come into America anytime they want and then get in-state tuition at any university, any state university in the US, and that I, as an American citizen, can't get that tuition. That just strikes me as kind of crazy. And it strikes most Americans sort of that way as well. There is a compromise to be made. And Donald Trump wants to make deals. He is a dealsman. He's a salesman. He wants to make the deal. So those are sort of things where I think you could see progress. Republicans have a great deal of legislative power right now. They have a lot more legislative power than they actually have popular votes. Just because of the way things have kind of worked out, they really do have an opportunity. That won't last forever, but they have a somewhat unique advantage in that in 2018, Democrats have a very, very ugly set of elections coming up in the Senate. There are 32 senators will be up for re-election in 2 years. Of those 32, 22 are Democrats, and 10 of them are in states that Donald Trump won. Donald Trump loves to go out on the stump and give speeches to adoring crowds and stuff like that. If I was a Democrat senator in a state that Donald Trump won, I would really want to cut a deal with him if possible, to not have him come into the state and campaign against me. So, and Democrats are fractured right now. They don't have a natural leader. When we're talking about their leadership, Nancy Pelosi, 76. Elizabeth Warren, 72. Bernie Sanders, 74. The Clintons, oh God, I hope they're gone. But they really don't have, I mean, they're in real disarray at this point.
And they're going to have the same collective action problem that Republicans had in the primary. Okay? They're going to want to take out Donald Trump. But no one wants to fight Donald Trump. You never look good doing it. Everyone wants someone else to fight Donald Trump. And that's going to be a real problem for Democrats. Which one of them actually wants to tangle with him? Look, I'm not a fan of Donald Trump's. I will say any number of negative things about him, but I will not underestimate him anymore. I mean, I won't. You know, he just keeps winning somehow. And that gives you a lot of political power one way or another. Okay, I think that's, oh, I guess I will talk very briefly about Thailand. Thailand is a nice country, and you make Thai food, and Thai food is good, and you have a king, and there's something wrong with your government. That is going to be the extent of direct U.S. involvement with Thailand coming up. Donald Trump is not interested in Thailand. Quite frankly, Barack Obama was not interested in Thailand. It's not that we don't like you. It's that you're not really screwed up enough for us to want to consider you as something to deal with. We've got Putin, ISIS, the Muslim Brotherhood, chaos in Europe, China, North Korea, and a whole bunch of other things that come way before you do. So I think U.S. policy towards Thailand is actually not going to change very much. Our embassy will continue to say noises about how we like democracy and you should maybe get back to it at some point. And we will give condolences for your king because that's the polite and respectful thing to do. And beyond that, we really won't do much because there's just so many other things that need to be worried about. And that's especially true under an administration that really doesn't care that much about the rest of the world. And in a period of time when, and I think I'm going to disagree with you a little bit on this, I think the general tenor in the US is becoming much more isolationist. That's true for both parties. It's true for different reasons. Democrats are becoming more isolationist because they think America should be a country like every other one, and we should all cooperate on doing things, and therefore the US shouldn't like bully people by leading them. But as a practical matter, if the US doesn't lead, the rest of the countries of the world aren't going to come to a decision about anything, and therefore we won't do anything. So as a practical matter, Democrats are more isolationist. And then Republicans, I think, are explicitly more isolationist. We think it's sad that people in the world kill each other, but we're tired of trying to stop them from doing it, and then they blame us for it. So most Americans are just, you know, not that interested in the rest of the world. Or sort of, as the old saying goes in the US, God created Mexico to remind Americans what a bad government looks like. And I think there's a lot of truth to that in the way that a lot of Americans look at the world. In that kind of a situation, assuming we don't get into a trade war with China, I don't think our policy towards Thailand is going to change very much. If we do get into a trade war with China, which I don't think will happen, I really hope it doesn't happen, but if we do, then yeah, you will become, or then the relationship between Thailand and the US will change, but I don't want to hazard to guess how. Okay, that's all for me. ขอบคุณอาจารย์ไบรอันครับ Do you want to talk or questions? ไบรอันก็บอกว่าคิดว่าเดาว่าไม่น่าจะเกิดนะแต่ว่าจะให้เดิมพันเยอะก็คงไม่มั่นใจนะก็คือไม่ก็คือคาดว่าไม่น่าเกิดแต่ว่าก็ไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะครับนั่นแหละก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเชิญผู้ร่วมเสวนาทุกคนนะครับที่อยู่ในห้องนี้นะครับใครมีคำถามยังไงก็ถามขึ้นมาได้เลยนะครับกับนักวิชากรทั้งสองท่านนะครับอยากเสนอนิดนึงครับยุโรปประมาณ10นิด
ครับมีคำถามเชิญครับ Dr. Brian, I would like to ask you question number 4. Do you think that America and China will work together and they will also help other countries to improve their socio-economic conditions? They should focus on social and economic development, not political power, so that we can create peace in the world. I think Donald Trump can do, and he can make America great again based on this business strategy. Thank you. I think that there is room for China and the U.S. to cut deals on things. I think both will do so on the basis of their own national interest, not in order to make the world a better place. But if they cut good deals, that would be a useful side benefit, and it would certainly be better than an economic war. So in that respect, I do believe so. However, I think both China and the U.S., for their own domestic reasons, are pretty inward-looking right now. The U.S., because we've had a rough couple of years, and there's a feeling that the rest of the world doesn't like us, and so what? And China, because they have real structural economic issues domestically, which they need to deal with before they can emerge as the world power that they really want to be. So it's a potential, but I wouldn't get my hopes up on it. There is an upside to a Trump presidency. It just comes with a downside. You don't know which Trump you're going to get. I wish you can tell Donald Trump more about our discussion point today. Concentrating on social and economic development, not political powers. Everybody will be very happy. Okay. Thank you. คำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าแบบเราโฟกัส on economic power นะครับคือว่าแข่งกันค้าไม่ต้องแข่งกันแบบทางด้านการเมืองแล้วโลกเราก็จะดีขึ้นมากกว่านี้ไหมอาจารย์ไบรอันก็เลยตอบว่าแบบจริงๆก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับง่ายๆนะครับเราตั้งเวลาไว้ว่าแบบเราจะเลิกสัมมนาตอน 4 โมงนะครับผมขออีก1คำถามนะครับแล้วครับ I think I have this question seemed to be very remote, but yet it arose after Trump, victory in the election. I've heard that from some international media that in California there has been some movement, okay, to separate California from the states. It seemed remote, okay? It seemed impossible. How can California separate from the U.S. and become an independent nation? Have you ever heard of that? Yes, it's the California Succession Movement, or Cali Session, as I've heard it called. About 80% of me thinks, oh, grow up. You lost an election. It happens. And about 20% of me thinks, okay, you can go. We'll just build a bigger wall. Yeah, I don't think that's going to happen. California doesn't need succession. What they need is federalism. They need a federal government that isn't making all these decisions. And California wants to succeed not because the federal government's going to turn California into Texas. California wants to succeed because the federal government under Donald Trump will not let California force Texas to become California. And therefore, I have no sympathy for their position. And I just think, wonderful, you're discovering the joys of separation of power and federalism and why you don't want a federal government that's this powerful. So I think that's all to the good.
I also want to come back to the question you asked much earlier about racism. And I feel much more comfortable doing it because some cameras are gone. But that said, I would ask the econ department, and when you translate it, clean it up if I commit any terrible faux pas. So I'm going to answer the question about racism, and I want you to all listen very carefully to how I start. Everyone in this room thinks that the monarchy is a wonderful institution in Thailand and that you should maintain it forever. I do not believe that to be true, but that is my understanding of the monarchy based on everything I've read in newspapers in Thailand, everything I've seen on TV in Thailand, and every conversation I've had in Thailand with Thai people. The reason that that's what I believe based on those things is because you have a conversation about the monarchy, but you never do it using the real words, because it's not socially acceptable, because there are various laws and rules, because you don't want to offend people, and so you have a whole set of code words about it, which makes it impossible for me to understand. And I don't think any foreigner that I have met in Thailand really understands it. And the reason I bring this up is because in the US, that issue is race. Whenever you hear the US is a racist country, or, you know, Donald Trump won because of racism, I think Donald Trump did win in part because of racism. But I don't think that he won because all the racists came out and voted for him. I think he won because a great many Americans are so damn tired of being called racists. I mean, Michigan, Wisconsin, Ohio, Pennsylvania, Florida, those states all voted for Barack Obama twice. And then when they don't vote for Hillary Clinton, they're racists? How does that even make sense? The false charge of racism has become just this thing that happens in America so much and so often that I really do think there was a cultural rebellion against it in many parts of the country, where people just said, we don't care anymore. Going to your question about sexism, I think sort of the same thing. Not as extreme, but the same thing. America didn't vote against a female president. America voted against that female president. And there were any number of reasons to vote against her, other than the fact that she was a woman. And one of the big ones was that she kept telling us she was a woman, and that we therefore had to vote for her. We have to prove that we're not sexist by voting for her. And I know one of my views was that, oh my God, when she becomes president, because I pretty much thought she would win, for the next 4 to 8 years, every time I disagree with her, I'm going to be a sexist. And I was not looking forward to that. So I want all of you to understand that this is a real peculiarity of American culture. But it's an important one. And it creeps into everything. For example, our professor over here, he gave his whole analysis about the Rust Belt states. Donald Trump never went to a Rust Belt state. Donald Trump went to Midwestern states, because people in those states don't call themselves the Rust Belt. They call themselves the heartland of America. But because you're getting it from American media, you're getting it from that, it's very easy to fall into kind of those thought patterns and word patterns and stuff. And that's a difficulty of analyzing the politics. That's a media issue more than a racism issue. But my own personal view on race, every conversation in America would be better if the word race and racist was just banned. If just no one ever talked about it again. I think Democrats would be better off. They'd have to make arguments instead of just saying racist for everything. I think a lot of bad will would disappear. Okay, so that's my answer to your question about that. And then for everyone else, always keep that in mind when thinking about America. If you use the word racist, 3/4 of Americans are hearing something different than what you're saying. Because we're hearing the code words that we know that it means.
that you can never understand. Because there has not been an honest discussion of race in an American classroom in my lifetime. Okay. ต้องแปลไหมครับ And you can delete my part about the monarchy from the tape. Have you heard that they interviewed one American lady? He said he would never vote for female candidate. And the reason she said that women have some hormone that could not control. And in a critical situation, she might press the button just for nuclear war. Because women have some hormone system differently from men. I have not seen that. That is on television. Yeah, that's sexist, yes. No, I have not seen that, but what was Winston Churchill's quote? The best argument against democracy is a 5-minute conversation with the average voter. Yeah, you get nutty voters everywhere. But I don't think that I think they cancel each other out, and they're not that statistically significant. I'm not saying racists don't exist in the U.S. I just think that whenever they get together, you know, the last time David Duke, a noted racist in the U.S., the last time he had a big meeting was last year. He did a big conference. 300 racists showed up from all over the world, and 600 reporters. I mean, the reporters outnumbered the racists 2-1 because they so want to write about it. But Brian, why women were not allowed to vote originally in the States? Them sometimes. Well, originally almost everyone wasn't allowed to vote. No, not women. No. When after the Constitution was adopted, most states had about a 5% franchise. You had to own property, you had to pay taxes. There were a whole lot of limits that you had to meet before you could vote. And then voting rights were extended over time. First, a universal franchise for white males. Wyoming, interestingly enough, was the first state that mandated female voting in 1876, something like that. But most states by 1920 and the passage of the whatever amendment had voting rights for women. That's just true everywhere. I mean, yeah, I'm not going to defend Thomas Jefferson's views on women or races. โอเคไม่แปลแล้วกันนะครับหรือให้แปลก็คือจริงๆแล้วผมจะพูดอย่างรวดเร็วนะเวลาจะหมดแล้วนะครับก็อาจารย์ไบรอันบอกว่าจริงๆแล้วคำว่า racism หรือ racist จริงๆแล้วมันผมถ้าให้พูดอย่างเร็วผมคิดว่าน่าจะบอกว่ามันยากกว่านั้นที่จะบอกว่าคือยากที่จะ define นะครับไม่ใช่ว่าจะบอกว่าไม่โหวตให้เดโมแครตกลายเป็น sexist หรือว่าไม่โหวตให้เดโมแครตกลายเป็นพวก racist อะไรอย่างเงี้ยครับนักศึกษาผู้มาจากรังสิตมีคำถามใดๆไหมครับอุตส่าห์มาตั้งไกล We already have about 700 miles of wall. I would expect we will build more wall because Donald Trump wants a picture of himself in front of more wall. But I would not expect us to build a whole wall because that would be really expensive. But we might. Donald Trump wants an infrastructure project, and Democrats do. I think that's a win-win. Trump could say, you want an infrastructure project? Let's build a 20-foot wall. No, let's employ twice as many people and make it 40 feet tall. That's something I could see him doing. You know, just we'll build a wall as a giant jobs program. I'm not saying we should, but something like that could happen. But I would be surprised if we built a wall over the whole border. I think we'll extend the one we have to more places. นั่นแหละครับก็สรุปว่าเรื่องกำแพงก็ตอนนี้มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีแต่ว่าเราก็ไม่แน่นอนนะครับก็รอดูกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับทางคณะเศรษฐศาสตร์และทีมงานสัมมนานะครับก็ขอบคุณ
วิทยากรนะครับจริงๆทั้ง3ท่านนะครับตอนนี้เหลืออยู่2ท่านนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณวิทยากรทั้ง2ท่านมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องขอบคุณผู้ร่วมเสวนานะครับทั้งอยู่ที่ท่าพระจันทร์แล้วก็อยู่ที่รังสิตนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากวันนี้ได้ความรู้เยอะมากครับขอบคุณครับ